ทำไมหลักการที่เรียกได้ว่าสามารถทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์มั่งคั่งร่ำรวยได้แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถทำตามได้มันเป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในด้านการลงทุนนะครับซึ่งแน่นอนครับช่วงท้ายคลิปก็จะมีตัวอย่างที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันนะครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและก่อนที่จะเริ่มต้นกันนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าถ้าใครนะที่คุณได้ดูคลิปสั้นคลิปช็อตของผมคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับว่าปี2025ที่กำลังจะถึงนี้นะผมก็ยังคงทำกลุ่มนะกลุ่มลับเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่าห้องลับนักลงทุนนะโดยกลุ่มนี้เราจะเน้นไปที่การคัดกรองหุ้นนะในเวอร์ชันของผมสไตล์ของผมนะแล้วก็แนวคิดด้านการเงินผสมผสานเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะหรือบางครั้งในกลุ่มไลน์ที่เราทำกลุ่มพิเศษตรงนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตกันด้วยนะเกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีบางทองคำบ้างก็แล้วแต่ตามสถานการณ์กันเลยนะครับบอกเลยนะครับถ้าคุณเป็น1คนนะที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มนี้นะรีบเลยนะรีบทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับผมซึ่งการเรียนรู้กันสดๆในกลุ่มห้องลับนักลงทุนนะครับเราจะเรียนรู้กันทุกวันพุธนะครับช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มโดยประมาณนะครับเรียนรู้กันสดผ่านช่องทาง Zoom นะครับและแน่นอนภายในก่อนปีใหม่นี้นะครับราคาจะมีการปรับขึ้นอัพไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะพลาดนะครับรีบทักเข้ามากันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะที่คุณคิดว่าคุณเป็น1 คนที่ไม่ได้สะดวกที่จะเข้าเรียนรู้กันสดๆในห้อง Zoom นะแต่อยากจะเรียนรู้คอนเทนต์ที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนนะที่เราแชร์กันใน Zoom เนาะแต่คุณจะไม่ได้ข้อมูลใน LINE ใดๆทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกคุณก่อนนะครับว่าคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้คอนเทนต์กันได้ผ่านการสมัครเป็น Membership ในห้องเรียนวงในกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบเจอกันนะไม่ว่าจะช่องทางห้องลับนักลงทุนหรือห้องเรียนวงในก็ตามทีนะครับแล้วก็ขอให้ปี2025ที่กำลังจะถึงนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็แล้วกันนะครับย้อนกลับมาที่คลิปในวันนี้กันสักนิดหนึ่งครับว่าอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหัวข้อที่เราจะมาคุยและแบ่งปันกันในวันนี้นะเป็นเรื่องที่ว่าแนวคิดในด้านการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะซึ่งมันทำให้ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์มั่งคั่งร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับจนเป็นมหาเศรษฐีติด1 ใน 10ของโลกมาอย่างยาวนานนะประเด็นสำคัญคือทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถใช้หลักการเดียวกันกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ในการเอาไปปรับใช้แล้วทำให้ผลของการลงทุนประสบความสำเร็จได้จริงๆต้องขออนุญาตเริ่มต้นนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยในหัวข้อนี้นะมันเริ่มต้นจากการที่ผมไปอ่านเจอมานะว่าเจฟ เบซอสนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ Amazon เนาะแล้วก็เป็น1 ในมหาเศรษฐีของโลกด้วยเช่นเดียวกันนะเขาได้มีโอกาสพูดคุยกันเนาะกับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะแล้วก็ได้ถามกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์มันก็เป็นหลักการที่เรียบง่ายนะครับแล้วมันไม่ได้ใช้งานยากเลยนะครับในขณะเดียวกันหลักการที่ตัววอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้มันก็ทำให้ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเช่นเดียวกันจนติด1 ใน 10ของมหาเศรษฐีของโลกเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรด้วยเช่นเดียวกันแต่เขาก็ถามวอร์เรน บัฟเฟตต์กลับไปว่าไม่แน่ใจว่าแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ที่เอาหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไปใช้ถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จแบบที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ทำได้ล่ะวอร์เรน บัฟเฟตต์คิดว่ามันเป็นเพราะอะไรกันเหรอซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์คุณก็จะรู้ดีนะว่าเขาจะมีหลักการเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะโดยเน้นเลยนะครับว่าหุ้นที่คุณเลือกมาหรือธุรกิจที่คุณเลือกมานะมันจะต้องเป็นหุ้นหรือธุรกิจที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับแล้วจุดที่เขาซื้อก็ต้องเป็นจุดที่ราคาเหมาะสมนั่นก็คือไม่แพงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งด้วยหลักการเนี่ยตรงนี้มันคือหลักการในการคัดเลือกแล้วก็การเข้าซื้อเนาะมันเป็นหลักการที่สำคัญอย่างมากและเชื่อผมไหมครับหลายต่อหลายคนเนี่ยที่ผมรู้จักนะโดยเฉพาะลูกศิษย์ของผมที่อาจจะเรียนคลาส FFI ก็คือคลาสการลงทุนในหุ้นที่เน้นในการสร้างปันผลเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะหรือกระทั่งคลาส SA นะ Stock Analysis โดยเน้นในการค้นหาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นโดยเฉพาะนะครับแต่เชื่อผมดิว่าทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้จริงๆหลักการมันดีมากมันเรียบง่ายมากแล้วมันก็สามารถเอาไปปรับใช้ในการเลือกหุ้นเพื่อเข้าซื้อหุ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งมันตรงกันเลยนะครับกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์แชร์ให้กับเจฟ เบซอสว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถท
ำตามวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้มันเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยากที่จะรวยช้านะสินี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ตอบกับเจฟ เบโซสนะครับคำถามสำคัญคือคุณเห็นด้วยไหมล่ะครับว่าจริงๆแล้วถ้าคุณจะกระโดดเข้ามาในโลกของการลงทุนคุณก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้อยากที่จะรวยช้านึกออกไหมเพราะหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาใช้การลงทุนโดยเน้นคุณค่าเนาะหรือ value investing นะครับแล้วประเด็นสำคัญคือสิ่งที่เขาซื้อธุรกิจที่เขาเลือกที่จะมาครอบครองมันต้องเป็นธุรกิจที่ดีมีปัจจัยทางพื้นฐานที่ดีมากพอนะครับในขณะเดียวกันนะครับจุดที่เขาเข้าซื้อก็ต้องเป็นจุดที่ราคาอาจจะถูกหรือราคาอาจจะไม่แพงก็ว่ากันไปประเด็นสำคัญคือแล้วเวลาที่เขาจะไปขายหลายต่อหลายครั้งมันอาจจะเป็นว่ากิจการเนี่ยมันแบบว่าคุณภาพของกิจการมันไม่เหมือนเดิมโครงสร้างไม่เหมือนเดิมนะครับจุดต่างๆมันเปลี่ยนไปจากตอนเริ่มต้นที่เขาเคยประเมินเอาไว้หรือราคามันพุ่งขึ้นสูงมากแล้วนั่นเองแล้วสิ่งที่ผมพูดปฏิเสธไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นกิจการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพื้นฐานของธุรกิจไม่เหมือนเดิมไม่ได้เติบโตเหมือนเดิมแล้วตัวราคาของหุ้นก็พุ่งสูงมากแล้วเช่นเดียวกันประเด็นตรงนี้แหละครับใน2ข้อที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ได้เกิดกันอย่างรวดเร็วเสมอไปนะครับนั่นเลยกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถทนรออะไรได้นั่นเองยิ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะพอคุณไม่สามารถทนรออะไรได้ดอกเบี้ยทบต้นบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำงานนานพอนั่นเองนะครับมันเลยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นได้จากเงินต้นหรือเงินทุนน้อยๆที่ค่อยๆเก็บค่อยๆออมค่อยๆสะสมเกิดขึ้นเพราะแค่คิดว่าออมหรือสะสมเกิดขึ้นคนก็รู้สึกแล้วนะครับว่ามันนานจังเลยมันช้าจังเลยเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักทีพอเห็นภาพกันใช่ไหมล่ะครับว่าประเด็นนี้คือประเด็นที่สำคัญอย่างมากแล้วแน่นอนที่สุดผมก็อยากจะให้คุณลองดูตัวอย่างจากคลิปตรงนี้นะครับว่าจริงหรอที่ว่ามันจะยาวนานกันขนาดนั้นนะครับเพราะหุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาซื้อหรือถือครองแล้วเวลาเขาทำกำไรโอ้เขาทำกำไรกันมหาศาลเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ามันจะยาวนานกันขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างในหุ้นไทยก็แล้วกันนะครับผมหุ้นตัวแรกนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่แบกตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันเลยนะครับคือหุ้นเดลต้านะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณลองมาดูนะจุดของเดลต้าเนี่ยโอ้โหมันวิ่งลองไทม์มากเลยนะครับแบบว่าแทบจะไม่ไปไหนเลยเริ่มมาดีดขึ้นตรงนี้แล้วก็เกิดการย่อตัวสมมติคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่รอเข้าซื้อนะครับตอนขึ้นลงอย่างเงี้ยสมมติคุณมาเข้าซื้อตอนโควิดก็ได้เอาแค่ตอนโควิดนะครับราคาตอนโควิดคือ3 บาทผมตีเลขกลมๆไปแถวๆ3 บาทแล้วกันเนาะ3 บาทเนี่ยถ้าคุณดูจุดสูงสุดที่เดลต้าพุ่งขึ้นมาคือ173.5นะครับสมมุตินะถ้าคุณเป็น1คนเนาะที่เริ่มซื้อหุ้นเดลต้าตั้งแต่เริ่มเลยเพราะคาดหวังว่าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวเดลต้าสมมุติราคาตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่50 สตางค์ก็แล้วกันนะครับลองคิดภาพตามดูนะ50 สตางค์นะครับตอนนั้นจะอยู่ประมาณปี1995กันแล้วกันเนาะคุณถือจนมาถึงราคาพีคสุดตรงนี้ซึ่งยังไม่รู้เลยนะว่าจะพีคสุดหรือเปล่าเนี่ยคือปี2024นะครับก็จะพบว่าราคาเดลต้าพุ่งขึ้นไปถึง173.5นะครับถ้าคุณเอาราคาตั้งต้นของคุณ 0.5 บาทนะครับคุณก็จะพบเจอว่าเดลต้าเนี่ยมีการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาถึง346เด้งกันเลยทีเดียวนะครับจากจุดเริ่มต้นเลยนะครับซึ่งประเด็นสำคัญคือจากปี1995ครับจนมาถึงปีปัจจุบันคือ2024มันใช้เวลา29 ปีครับ29 ปีครับถึงจะทำให้คุณได้346เด้งสมมุติคุณเป็น1คนนะที่ตอน 0.5 บาทเนี่ยคุณใส่เงินเข้าไป100,000 บาทก็แล้วกันนะราคามันดีดตัวขึ้นไป364เท่านะตีไปก็คูณ365เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจาก 100,000 บาทในตอนปี1995จะดีดตัวขึ้นมาถึง 36.5 ล้านบาทถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะกับการขึ้นในระดับนี้เนาะจาก 100,000 กลายเป็น 36.5 ล้านบาทแต่คุณต้องใช้ระยะเวลา29 ปีซึ่งพอคนรู้ว่าโหตั้ง29 ปีอย่างเงี้ยมันนานจังเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงเนี้ยจนมาถึงปัจจุบันตรงเนี้ยโอ้โหถึงจะได้364เท่ามันก็ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าทนไม่ไหวว่าฉันไปหาการลงทุนในตลาดอื่นน่าจะโอเคสักกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าความคิดของคุณไม่สามารถที่จะทนใช้หลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือทนรวยในระยะยาวได้นั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยแบบที่ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนแบบตามหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้นั่นเองผมอยากให้คุณดูหุ้นอีกสักตัวก็แล้วกันนะครับหุ้นอีกตัวหนึ่งสมมุติ Home Pro ก็แล้วกันนะครับถ้าสมมุติเนี่ยคุณเข้าซื้อ Home Pro เนี่ยสักประมาณ20 สตางค์แล้วกันตีเลขกลมๆ20 สตางค์คุณถือนะตอนนั้นปี2001เนาะคุณถือมาจนถึงจุดสูงสุดตรงนี้แล้วกันนะ18 บาท 80 สตางค์คุณจะพบเจอนะครับว่า Home Pro ตัวนี้นะครับสามารถทำเงิน
เป็นกำไรขึ้นมานะครับ93เด้งให้กับคุณนะก็คือ 9,300% นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะคุณถือปี 2001 จนมาถึงพีคสุดตรงนี้ครับคือประมาณปี 2019 ครับก็จะพบว่าใช้ระยะเวลา18ปีอ่ะคุณถึงจะได้ 93% คุณถึงจะได้93เด้งอ่ะซึ่งหลายคนก็จะรู้สึกโอ้มันนานจังเลยโค้ชบอลเพราะถ้าเกิดลองคำนวณเนาะถ้าคุณใส่100,000 บาทไปตอนที่ปี 2001 ที่เมื่อกี้ผมพูดนะกลายเป็นว่าพอถึงจุดสูงสุดตรงนี้ครับหุ้นโฮมโปรตัวนี้จะทำให้คุณมีเงิน9,400,000 บาทนั่นเองถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็เยอะนะตัวเม็ดเงินมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรแต่ปัญหาคือคุณจะทนรอรวยขนาดนี้ได้หรือเปล่าอันนี้มันก็อยู่ที่แต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับและจากสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้มันก็คือเหตุผลที่สำคัญมากๆครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่เป็นไปตามที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดนั่นคือไม่อยากที่จะรวยช้านั่นสิเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายเขาก็จะหันเหไปที่การลงทุนประเภทอื่นหรือโฟกัสการลงทุนประเภทอื่นนั่นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับแต่ปัญหาคืออย่างที่บอกคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์มันไม่สามารถใช้งานได้หรอจริงๆผมอยากจะบอกว่าหลักมันก็คือหลักซึ่งหลักถ้าคุณเอามาประยุกต์ใช้จริงๆนะเอามาปรับใช้จริงๆยังไงมันก็สามารถทำงานได้อยู่แล้วเพียงแค่ว่ามันจะให้ผลตอบรับมากหรือน้อยมันอยู่ที่คนใช้นั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้ามาจอยในห้องลับนักลงทุนหรือห้องเรียนวงในนะก็อย่าลืมนะทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับคุณก็จะมีสิทธิ์สมัครเพื่อเข้าเรียนในห้องลับนักลงทุนนะครับ1 ปีเต็มๆเลยตลอดปี 2025 กันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าใครไม่สะดวกที่จะเจอกันสดๆในช่องทาง Zoom คุณก็สามารถเรียนคอนเทนต์ของห้องลับนักลงทุนในบางส่วนผ่านห้องเรียนวงในได้เหมือนกันนะครับแค่สมัครเป็น Membership เท่านั้นเองนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ครับการที่คุณมีเงินครับทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้ทำให้คนในครอบครัวคุณมีความสุขได้ทำให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ให้ดีครับใครที่บอกว่าเงินไม่สำคัญผมอยากบอกว่าเงินสำคัญในทุกสภาวะของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นมาจบเกมการเงินในชีวิตของคุณกันซะนะครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม